สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับมดนะคะที่ร้านแว่นอินเตอร์สาขาสารยาวันนี้นะคะมดจะมาพูดถึงสารสัญญาณของค่าสายตาที่เริ่มเปลี่ยนไปค่ะพี่เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่ามีอาการแบบนี้หรือเปล่าข้อ1ค่ะตาผ้าภาพไม่โฟกัสสามารถเกิดขึ้นได้ที่ตาข้างใดข้างหนึ่งหรือเกิดขึ้นได้กับตาทั้งสองข้างค่ะข้อ2ปวดตาปวดศีรษะเพราะหากค่าสายตาเปลี่ยนทำให้เราต้องเพ่งมากขึ้นส่งผลให้กล้ามเนื้อตาทำงานหนักจึงทำให้เราปวดตาและล้าตาข้อ3มองเห็นภาพซ้อนมองเห็นวัตถุหรือตัวเลขแยกเป็น2ส่วนซ้อนกันอยู่ในภาพดังนั้นนะคะหากพี่ๆหรือเพื่อนๆเริ่มมีอาการดังกล่าวอย่าละเลยกันนะคะเพราะแสดงว่าค่าสายตาของเราเริ่มไม่ตรงกับแว่นที่เราใส่แล้วนะคะและหากพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนเริ่มมีปัญหาสายตาหรืออยากตรวจวัดสายตาก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านแว่นอินเตอร์สาขาสารยาได้เลยนะคะ